สวัสดีค่ะทุกคนเบื่อไหมคะกับการนั่งทำสมาธิแบบเดิมๆหรือว่าต้องนอนนานๆวันนี้โค้ดดาจะพาทุกคนเข้าถึงจิตใต้สำนึกผ่านเสียงเพลงเพื่อให้เข้าถึงวัยรุ่นและครอบครัวได้ง่ายขึ้นค่ะพ่อแม่สามารถเปิดให้น้องๆฟังก่อนนอนหรือว่าคนทางครอบครัวมาเต้นเบาๆระหว่างที่ฟังเพลงไปด้วยกันครับเราจะชำระล้างความเชื่อเก่าและความกลัวจากวัยเด็กระหว่างช่วงอายุ 1-12 ปีที่อาจจะมากถึง115ข้อเพื่อเปิดรับพลังเชิงบวกเพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จที่มากขึ้นค่ะทุกคนสามารถหลับตาบางช่วงเพื่อใช้พลังการจินตนาการหรือว่า the power of visualization เพื่อผลที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับวิดีโอนี้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆครอบครัวที่มีวัยรุ่นหรือวัยผู้ใหญ่ทุกช่วงอายุที่ต้องการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชีวิตมาร่วมปลดปล่อยความกลัวและสร้างพลังบวกไปพร้อมกันเลยค่ะเอาหรือนอนลงในท่าที่สบายหลับตาและสูงไทยใจเขาลึกลึกทางจมูกแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกปล่อยความตึงเครียดทั้งหมดหยุดออกไปปล่อยให้ร่างกายรู้สึกสบายขณะที่คุณฟังคุณผ่อนคลายทีละส่วนของร่างกายเริ่มจากศีรษะจนปลายเท้าปล่อยให้ทุกส่วนของร่างกายคลายตัวและปล่อยความเครียดทั้งหมดออกไปเริ่มนำความสนใจมาที่ส่วนบนของศีรษะจินตนาการถึงคลื่นความผ่อนคลายนุ่มนุ่มที่ไหลลงมาจากหนังศีรษะปล่อยให้คลื่นนี้ละลายความตึงเครียดบนหน้าผากของคุณรู้สึกว่าคิ้วและขมับคลายตัวหน้าผากนุ่มลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเมื่อผ่อนลมหายใจออกรู้สึกว่าศีรษะและใบหน้าเบาลงปล่อยให้ความตึงเครียดหลุดออกไปดวงตาของคุณเริ่มผ่อนคลายรู้สึกหนักและสงบจมลงในสภาวะที่เงียบสงบปล่อยแก้มของคุณนุ่มลงและกรามคลายตัวปล่อยความผ่อนคลายแผ่กระจายทั่วใบหน้าสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆผ่อนออกให้ใบหน้าทั้งหมดของคุณรู้สึกผ่อนคลายและสงบค่อยๆนำความสนใจไปที่ลำคอและไหล่ของคุณสังเกตความตึงเครียดในไตและปล่อยให้มันละลายไปรู้สึกว่าไหล่ของคุณค่อยๆลดลงปล่อยน้ำหนักและความตึงเครียดที่อาสะสมไว้บ่อยวันนี้สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเมื่อผ่อนออกรู้สึกว่าไหล่ของคุณเบาลงและผ่อนคลายยิ่งขึ้นปล่อยความผ่อนคลายไหลผ่านแขนทั้งสองข้างจากต้นแขนผ่านข้อศอกแล้วลงไปถึงปลายนิ้วให้แขนของคุณรู้สึกล้มเบาเบาและผ่อนคลายเต็มที่สูดลมหายใจเข้าลึกๆและผ่อนออกปล่อยให้พลังและความเครียดหลุดออกจากแขนของคุณปล่อยมันผ่อนคลายมากขึ้นนำความสนใจไปที่หน้าอกของคุณรู้สึกถึงการเคลื่อนขึ้นและลมตามจังหวะการหายใจปล่อยกล้ามเนื้อหน้าอกนุ่มลงและหายใจเข้าออกได้อย่างง่ายดายเมื่อคุณผ่อนลมหายใจออกความตึงเครียดในหน้าอกจะค่อยๆสลายไปปล่อยความผ่อนคลายไหลลงไปถึงหน้าท้องของคุณปลดปล่อยความตึงเครียดทั้งหมดออกไปรู้สึกว่าช่องท้องผ่อนคลายและสงบนำความสนใจมาที่หลังเริ่มจากหลังส่วนบน
ปล่อยให้ความตึงเครียดได้หลุดออกไปความผ่อนคลายจะไหลลงมาตามกระดูกสันหลังจนถึงหลังส่วนล่างที่รู้สึกได้รับการพยุงและสบายทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าออกความผ่อนคลายจะลึกซึ้งขึ้นรู้สึกว่าหลังของคุณนุ่มลงสบายมากขึ้นตอนนี้ความผ่อนคลายไหลลงไปยังสะโพกต้นขาหัวเข่าและนกปลดปล่อยความตึงเครียดใดๆที่คุณเหลืออยู่รู้สึกถึงขาทั้งสองข้างที่เบาและผ่อนคลายเต็มที่สูดลมหายใจเข้าทำล้างแต่ลบล้างกลัวว่าจะไม่ได้รับความรักคุณชำระล้างความเชื่อที่ว่าคุณไม่คู่ควรกับความสนใจคุณลบล้างความกลัวว่าจะถูกทอดทิ้งและถูกละเลยคุณลบล้างความกลัวเรื่องการถูกปฏิเสธคุณเลือกที่จะปล่อยความเชื่อว่าคุณไม่ดีพอคุณชำระล้างภาพความล้มเหลวในชีวิตจากสื่อต่างๆที่คนเคยเห็นเคยดูคุณชำระล้างความกลัวเกี่ยวกับความล้มเหลวคุณลบล้างความเชื่อว่าคุณมักทำสิ่งต่างๆผิดพลาดเสมอคุณเลือกลบล้างความกลัวการถูกตัดสินจากคนรอบข้างคุณชำระล้างความกลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะยอกคุณคุณเลือกชำระล้างความเชื่อว่าคุณไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นคุณปล่อยความกลัวว่าจะไม่เข้าผูกโคที่ถูกชำระล้างออกไปคุณลบล้างความเชื่อว่าความแตกต่างจากคนอื่นเป็นเรื่องผิดคุณชำระล้างความรู้สึกว่าถูกกีดกันจากกลุ่มสังคมคุณเลือกปล่อยความกลัวว่าจะถูกทอดทิ้งให้มันลายหายไปคุณเลือกการลบล้างภาพการขาดแคลนที่คุณเคยเห็นในสื่อต่างๆและจากความรู้สึกของคุณคุณลบล้างความกลัวการขาดแคลนและความยากจนที่เคยเห็นจากสื่อทั้งหมดคุณชำระล้างความกลัวการกันค่ะขอพรได้รับสิ่งดีๆคุณเลือกที่จะปล่อยความกลัวว่าความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่ของคุณคุณปล่อยความกลัวต่อบุคคลที่มีอำนาจคุณเลือกการลบล้างความเชื่อว่าคุณต้องเชื่อฟังเสมอเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษคุณชำระล้างความเชื่อว่าการแสดงออกของคุณจะนำมาซึ่งการลงโทษคุณเลือกที่จะปล่อยความกลัวต่อผู้มีอำนาจที่เข้มงวดคุณเลือกการลบล้างความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จักคุณปล่อยความเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่น่ากลัวคุณชำระล้างความกลัวต่อประสบการณ์ใหม่คุณเลือกที่จะปล่อยความเชื่อว่าคุณไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้คุณเลือกการลบล้างความเชื่อว่าคุณไม่มีการควบคุมชีวิตของตัวเองคุณปล่อยความรู้สึกที่คุณไร้อำนาจคุณชำระล้างความเชื่อว่าผู้อื่นเป็นผู้ควบคุมการตัดสินใจของคุณคุณเลือกการลบล้างความกลัวไม่มีทางเลือกคุณปล่อยความกลัวการทำผิดพลาดคุณเลือกที่จะชำระล้างความกลัวว่าจะถูกวิจารณ์จากความผิดพลาดคุณปล่อยความเชื่อว่าความผิดพลาดกำหนดคุณค่าในตัวคุณคุณเลือกการลบล้างความต้องการความสมบูรณ์แบบและยอมรับการเติบโตคุณชำระล้างความกลัวเรื่องความสำเร็จคุณเลือกปลดความเชื่อว่าความสำเร็จนำมาซึ่งความกดดันมากเกินไปคุณปล่อยความกังวลในการที่จะต้องทำผลงานให้ได้ดีเสมอคุณลบล้างความกลัวว่าความสำเร็จจะทำให้คุณเครียดมากเกินไปคุณปล่อยความกลัวว่าโลกนี้ไม่ปลอดภัยคุณเลือกที่จะชำระล้างความเชื่อว่าคุณไม่ได้รับการปกป้องคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณมักเจออันตรายทางกายเสมอคุณลบล้างความกลัวว่าอันตรายจะเกิดขึ้นตลอดเวลาคุณชำระล้างความเชื่อความคิดเห็นของคุณไม่มีความสำคัญคุณเลือกที่จะปล่อยความรู้สึกว่าคนอื่นไม่ฟังคุณคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณไม่มีเสียงสำคัญในโลกนี้คุณเลือกลบล้างความกลัวมักถูกมองข้ามคุณชำระล้างความกลัวเรื่องที่ต้องอับอายในที่สาธารณชนคุณเลือกที่จะปล่อยความเชื่อว่าคนอื่นมักตัดสินคุณเสมอคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณค่าของคุณขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่นเ
ถูกหัวเราะหยอกคุณปล่อยความกลัวว่าคุณไม่คู่ควรกับความรักและความสนใจคุณเลือกที่จะช้ำระล้างความเชื่อว่าคุณไม่มีตัวตนในสายตาของคนอื่นคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณไม่มีความรักความสำเร็จหรือความสุขเพียงพอคุณนั้นลบล้างความรู้สึกว่าคุณต้องแข่งขันเพื่อความสนใจคุณปล่อยความกลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับและเลือกที่จะยอมรับความเป็นตัวเองคุณเลือกที่จะปล่อยความกลัวที่จะถูกพักเฉยคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบเสมอคุณชำระล้างความรู้สึกว่าคุณขาดแคลนคุณเลือกลบล้างความกลัวที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองคุณปล่อยความเชื่อที่ว่าความล้มเหลวคือจุดจบคุณเลือกที่จะปล่อยความกลัวที่จะทำให้คนอื่นผิดหวังคุณชำระล้างความเชื่อว่าคุณต้องการการยอมรับจากคนอื่นเสมอคุณเลือกการลบล้างความกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณไม่มีพลังในการสร้างชีวิตที่ต้องการคุณเลือกที่จะปล่อยความกลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆคุณชำระล้างความเชื่อว่าคุณไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดคุณปล่อยความกลัวที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองคุณเลือกการลบล้างความเชื่อคุณต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของผู้อื่นคุณชำระล้างความกลัวที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงคุณเลือกที่จะปล่อยความเชื่อว่าคุณถูกจำกัดโดยสิ่งรอบตัวคุณปล่อยความกลัวที่จะถูกตัดสินจากการเลือกของคุณคุณชำระล้างความเชื่อความสำเร็จจะนำความยากลำบากมาสู่ชีวิตของคุณคุณเลือกการลบล้างความกลัวว่าจะไม่เป็นที่รักคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณต้องทำตามคาดหวังของคุณอย่างเสมอคุณเลือกที่จะปล่อยความกลัวที่จะพัฒนาและตัวการเติบโตคุณชำระล้างความกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธจากคนที่คุณรักคุณเลือกที่จะช้ำระล้างความเชื่อว่าคุณไม่คู่ควรกับความสุขคุณปล่อยความกลัวว่าจะสูญเสียคนที่คุณห่วงใยคุณช้ำระล้างความเชื่อว่าคุณไม่สามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้คุณเลือกการลบล้างที่จะล้มแล้วในการทำตามเป้าหมายคุณปล่อยความกลัวว่าจะถูกตัดสินจากการตัดสินใจของคุณคุณเลือกที่จะช้ำแล้วความเชื่อว่าคุณต้องทำทุกอย่างเพียงลำพังคุณปล่อยความกลัวที่จะรับผิดชอบต่อการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการในชีวิตคุณเลือกที่จะปล่อยให้ความกลัวว่าความผิดพลาดจะทำลายคุณคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะได้รับการยอมรับคุณชำระล้างความกลัวว่าจะไม่สามารถทำสิ่งที่ต้องการสำเร็จเลือกการลบล้างความกลัวความล้มเหลวคือสิ่งที่น่ากลัวคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณไม่คู่ควรกับความสำเร็จคุณเลือกที่จะชำระล้างความกลัวที่จะเผชิญกับอนาคตคุณปล่อยความกลัวว่าคุณจะถูกมองข้ามคุณชำระล้างความเชื่อว่าความสำเร็จนั้นอยู่นอกเหนือความสามารถของคุณสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้คุณปล่อยความเชื่อว่าความคิดเห็นของคนอื่นมีค่าเหนือกว่าของคุณคุณเลือกที่จะปล่อยความกลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมค
คุณจำบาลานซ์ความกลัวที่จะต้องเริ่มต้นจากศูนย์คุณเลือกการลบล้างความเชื่อว่าคุณไม่มีทรัพย์ไม่ก็พอคุณกลัวความกลัวว่าจะถูกวิจารณ์จากการเลือกของคุณคุณเลือกที่จะจำบาลานซ์ความเชื่อว่าคุณต้องยึดติดกับสิ่งเดิมคุณปล่อยความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองคุณจำประลังความเชื่อว่าคุณต้องการการยอมรับจากทุกคนคุณเลือกที่จะจำประลังความกลัวว่าจะสูญเสียความมั่นคงคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณต้องทำให้ทุกคนพอใจคุณจึงเองคุณเลือกที่จะชำระล้างความกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่เพียงพอคุณปล่อยความกลัวว่าจะไม่กลายรับการยอมรับจากคนที่คุณรักฉันเลือกที่จะชำระล้างความกลัวว่าจะถูกตัดสินจากความคิดของคุณเองคุณปล่อยความเชื่อว่าคุณต้องทำตามกฎเกณฑ์ของสังคมเสมอคุณเลือกการลบล้างความกลัวที่จะล้มเหลวในการแสดงออกผ่อนรักร่างกายของฉันอย่างสมบูรณ์ฉันรักและขอบคุณศีรษะของฉันฉันรักและขอบคุณใบหน้าของฉันฉันรักและขอบคุณดวงตาของฉันฉันรักและขอบคุณหูของฉันฉันรักและขอบคุณจมูกของฉันฉันรักและขอบคุณปากของฉันฉันรักและขอบคุณฟันของฉันฉันรักและขอบคุณลิ้นของฉันฉันรักและขอบคุณลิ้นของฉันฉันรักและขอบคุณคอของฉันยังรักและขอบคุณหัวไหล่ของฉันฉันรักและขอบคุณแขนทั้งสองข้างของฉันฉันรักและขอบคุณข้อศอกของฉันฉันรักและขอบคุณข้อมือของฉันฉันรักและขอบคุณมือและนิ้วของฉันฉันรักและขอบคุณหน้าอกของฉันฉันรักและขอบคุณหลังของฉันฉันรักและขอบคุณหลังของฉันฉันรักและขอบคุณกระดูกสันหลังของฉันฉันรักและขอบคุณกระเพาะอาหารของฉันฉันรักและขอบคุณลำไส้ของฉันฉันรักและขอบคุณตับของฉันฉันรักและขอบคุณปอดของฉันยังรักและขอบคุณปอดของชายของฉันฉันรักและขอบคุณกระเพาะของฉันฉันรักและขอบคุณกระเพาะปัสสาวะของฉันฉันรักและขอบคุณม้ามของฉันฉันรักและขอบคุณกล้ามเนื้อของฉันฉันรักและขอบคุณกระดูกของฉันฉันรักและขอบคุณสะโพกของฉันฉันรักและขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันฉันรักและขอบคุณเข่าของฉันฉันรักและขอบคุณข้อเท้าของฉันนั้นฉันรักและขอบคุณเท้าและนิ้วเท้าของฉันฉันรู้สึกขอบคุณทุกเซลล์ในร่างกายของฉันฉันรักและขอบคุณสมองของฉันสมองของฉันทำงานอย่างเต็มที่เพื่อคิดวิเคราะห์และประมวลผลทุกสิ่งช่วยฉันเรียนรู้เข้าใจและสร้างสวรรค์ฉันรู้สึกขอบคุณสมองที่ช่วยควบคุมร่างกายและอารมณ์ของฉันอย่างสมดุลฉันรักและขอบคุณปอดของฉันปอดของฉันเต็มร่างกายด้วยออกซิเจนสดใหม่ในทุกการหายใจและขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกฉันขอบคุณปอดที่ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวาเสมอฉันรักและขอบคุณตับของฉัน
ับของฉันช่วยกรองสารพิษและรักษาสมดุลของร่างกายยังมีประสิทธิภาพฉันขอบคุณตับที่ทำให้ร่างกายของฉันสะอาดและมีพลังทุกวันฉันรักและขอบคุณตับของฉันฉันรักเธอตอนเธออายุ1เดือนเวลาที่เธอหลับตาเป็นในอ้อมกอดฉันรักเธอตอนเธออายุ2เดือนกับเสียงหัวเราะเล็กๆที่เรามีขึ้นฉันรักเธอตอนเธออายุ3เดือนเวลาที่เธอยิ้มป้อนให้ฉันทุกครั้งที่เจอฉันรักเธอตอนเธออายุ4เดือนเมื่อเธอเริ่มมองโลกด้วยตาที่อยากรู้อยากเห็นฉันรักเธอตอนเธออายุ5เดือนเวลาที่เธอเริ่มพยายามจับมือฉันแน่นฉันรักเธอตอนเธออายุ6เดือนตอนที่เธอเริ่มผ่านไปรอบประปานด้วยความกระตือรุ่นฉันรักเธอตอนเธออายุ7เดือนเมื่อเธอเริ่มเรียกหาแม่และพ่อเป็นครั้งแรกฉันรักเธอตอนเธออายุ8เดือนเวลาที่เธอเริ่มสำรวจของเล่นรอบตัวด้วยความสนใจฉันรักเธอตอนเธออายุ9เดือนตอนที่เธอเริ่มยืนด้วยตัวเองอย่างมั่นคงฉันรักเธอตอนเธออายุ10เดือนกับก้าวเล็กๆที่เธอพยายามเดินเป็นครั้งแรกฉันรักเธอตอนเธออายุ11เดือนเมื่อเธอหัวเราะกับทุกสิ่งรอบตัวด้วยความสุขฉันรักเธอตอนเธออายุ1ปีเมื่อเธอเป่าเทียนมันเกิดด้วยความตื่นเต้นฉันรักเธอตอนเธออายุ2ปีเวลาที่เธอเริ่มพูดกันเล่นกับแก้มในตึงสาฉันรักเธอตอนเธออายุ3ปีเมื่อเธอเริ่มมีจินตนาการที่ไม่รู้ตกกับของเล่นชิ้นเล็กๆฉันรักเธอตอนเธออายุ4ปีกับความสนและรอยยิ้มที่สดใสทุกวันฉันรักเธอตอนเธออายุ5ปีเมื่อเธอเริ่มเรียนรู้การเล่นกับเพื่อนใหม่ฉันรักเธอตอนเธออายุ6ปีเมื่อเธอไปโรงเรียนแล้วเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยความตื่นเต้นฉันรักเธอตอนเธออายุ7ปีเมื่อเธอเริ่มชอบอ่านหนังสือนิทานและเล่าให้ฉันฟังฉันรักเธอตอนเธออายุ8ปีเวลาที่เธอเริ่มถามคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกใบนี้ฉันรักเธอตอนเธออายุ9ถึง12ปีกับความเป็นตัวของเธอเองที่ชัดเจนมากขึ้นทุกวันฉันรักเธอตอนเธออายุ9ปีเมื่อเธอเริ่มมีความฝันและแรงบันดาลใจที่ชัดเจนฉันรักเธอตอนเธออายุ9ปีเวลาที่เธอเริ่มค้นหาสิ่งที่เธอชอบและพัฒนาความสามารถของตัวเองฉันรักเธอตอนเธออายุ10ปีเมื่อเธอเริ่มแสดงความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองฉันรักเธอตอนเธออายุ10ปีเวลาที่เธอแบ่งปันเรื่องราวและความรู้สึกกับฉันเพื่อเธอฉันรักเธอตอนเธออายุ11ปีเมื่อเธอเริ่มมีเพื่อนสนิทและเริ่มเข้าใจมิตรภาพที่แท้จริงฉันรักเธอตอนเธออายุ11ปีเมื่อเวลาที่เธอเรียนรู้ที่จะจัดการกับความท้าทายในชีวิตอย่างเข้มข้นฉันรักเธอตอนเธออายุ12ปีเมื่อเธอเริ่มแสดงออกถึงความคิดและความเป็นตัวของตัวเองฉันรักเธอตอนเธออายุ12ปีเวลาที่เธอเติบโตเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและเต็มไปด้วยความหวังฉันรักเธอตอนเธออายุ12ปีกับการที่เธอเริ่มสนใจอนาคตของเธออย่างจริงจังฉันรักเธอตอนเธออายุ12ปีเวลาที่เธอแสดงความเมตตาและเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง